นะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงคอนเทนต์ที่นุกอยากทำนะคะแล้วหลายๆคนก็น่าจะอยากรู้เกี่ยวกับภาพถ่ายของนุกนะเวลาที่เราถ่ายรูปลง Instagram ถ่ายด้วยกล้องอะไรแบบไหนนะคะแล้วก็การแต่งรูปของนุกเนี่ยหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากว่าแต่งรูปยังไงมีเทคนิคยังไงถ่ายจากกล้อง iPhone ไหมเราถ่ายด้วยกล้องอะไรดีนะคะวันนี้เราก็จะมาแง้มๆเปิดๆกันดีกว่าว่านุกก็ใช้อะไรบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากอุปกรณ์ที่เราใช้ถ่ายรูปกันก่อนเลยนะอย่างที่ง่ายที่สุดเลยก็คือนุกก็ใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายเซลฟี่นะคะอย่างเซลฟี่เนี่ยที่ทุกคนเห็นตาม IG ตาม Twitter ต่างๆเนี่ยก็จะใช้กล้องนะคะเป็นกล้องหน้าของน้อง iPhone 11 Pro Max แบบนี้นะคะส่วนตัวนุกว่ากล้องมันค่อนข้างจะเหลืองเลยถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเหลืองๆเนี่ยอาจจะต้องไปซื้อพวก XS Max ไปก่อนนะคะต้องทนใช้ไปแต่ประเด็นก็คือเวลาที่เราใช้เนี่ยมันถ่ายกล้องหน้าได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันสามารถถ่ายในระยะแบบแคบได้แล้วก็ในระยะที่กว้างได้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปเทียบให้ดูว่าเฮ้ยไอ้แคบกับกว้างเนี่ยเวลาใช้งานขึ้นมาเนี่ยมันก็ต่างกันมากนะคะเหมาะสำหรับการถ่ายหลายๆคนด้วยอันนี้ก็เป็นกล้องที่ดีที่สุดในการเซลฟี่นะอาจจะต้องแบบมาแต่งต่อบ้างอะไรเงี้ยนะก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดถัดมาที่กล้องถ่ายรูปนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้หลายๆตัวประกอบกันไปเนาะอย่างที่ใช้อยู่ประจำก็จะเป็นกล้องไลกาคิวอย่างที่ทุกคนรู้เลยว่าไลกาคิวเนี่ยก็จะเป็นกล้องที่นุกใช้ประจำนะแล้วก็มีราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะรูปที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้เวลารูปที่เราได้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นรูปที่ค่อนข้างได้มุมที่กว้างแล้วก็ได้หลังที่เบลอค่อนข้างมากนะเป็นกล้องที่ถ่ายง่ายถ่ายสะดวกถ่ายสบายเหมาะสำหรับเอาไปเที่ยวแบบต่างประเทศเพราะว่าคนถ่ายรูปไม่เป็นก็ถ่ายได้นะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครสกิลการถ่ายรูปต่ำกล้องแบบเล่นไม่เป็นเลยนะไลกาคิวก็เป็นกล้องที่เหมาะมากส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะที่เอาไว้ใช้ไปเที่ยวแบบบางทีเราไม่ได้อยากได้กล้องตัวใหญ่ออกจากบ้านอะไรเงี้ยหรือว่าจะไปสวอชเครื่องสำอางจะไปถ่ายรูปมุมที่มันค่อนข้างกว้างอยากจะได้ทั้งคนทั้งวิวด้วยนะคะก็จะใช้เป็นน้องคนนี้อันนี้เป็นไลกาดีลักซ์7นะคะหน้าตาก็จะเป็นกล้องแบบคอมแพคตัวเล็กๆแบบนี้ก็เป็นของไลกาเหมือนกันคือนุกอย่างเงี้ยหลังๆจะถนัดเล่นไลกามากกว่าเพราะว่าใช้งานค่อนข้างง่ายดีไม่ต้องปรับอะไรเยอะแยะนะคะอย่างอันนี้เนี่ยเวลาถ่ายรูปมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะรูปมันก็จะค่อนข้างกว้างแต่ก็จะมีบางรูปนะคะที่รู้สึกว่าเอามาถ่ายกับคนแล้วมันสวยมากอย่างเช่นแบบรูปนี้อันนี้ก็คือนุกมีเทคนิคในการใช้งานนะก็คือการซูมให้สุดเวลาเราใช้เนี่ยเราเปิดไปที่ f 1.7 เลยนะแล้วก็ซูมให้สุดแล้วเราก็ให้คนที่ถ่ายเราถอยออกไปไกลๆนะมันก็จะทำให้รูปของเราเนี่ยมีความน่าชัดหลังเบลอได้อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะสำหรับคนที่ใช้กล้องไลกาดีลักซ์หรือว่าแบบซื้อไปใช้คิดว่าจะลองใช้แล้วแบบเฮ้ยกลัวมันไม่สวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยขอบอกว่าถ้าใช้ตามเทคนิคเนี้ยยังไงก็สวยแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นกล้องที่เอาไปปรับแต่งสีต่อเนี่ยได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเพราะว่าสีรูปของมันค่อนข้างจะตรงนะคะส่วนน้องอีกคนนึงที่ใช้งานบ่อยนะคะก็จะเป็นตระกูลฟูจินะคะนุกไม่ค่อยได้ฟิกซ์รุ่นเท่าไหร่ว่าจะใช้อะไรดีนะส่วนใหญ่อันนี้ก็จะใช้เป็นฟูจิ X-H1 นะคะตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่มันโฟกัสค่อนข้างจะไวแล้วก็ไฟล์ใหญ่ทำงานได้จริงนะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบเฮ้ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องขนาดของรูปมากว่าอยากจะให้มันใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ใช้รุ่นที่มันรองลงมาได้นะส่วนกล้องฟูจิเนี่ยจะสวยไม่สวยนะคะขึ้นอยู่กับเลนส์ของกล้องเลยถ้าเราใช้เลนส์ที่มันถ่ายออกมาแล้วสวยเช่น 35 1.4 23 1.4 56 1.2 อะไรเงี้ยก็เป็นเลนส์เบสิกของฟูจิเนาะมันก็จะช่วยทำให้รูปของเราเนี่ยสวยมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นภาพแบบที่ชอบเหมือนกันนะต่อกันเลยหลายๆช่วงนะส่วนการแต่งรูปนะคะก็คือง่ายๆเลยปกตินุกจะใช้แอปแต่งรูปอยู่2แอปนะคะอันแรกเนี่ยก็คือเป็นโฟโต้ใน iPhone ก็คือแอปโฟโต้ของเครื่อง iPhone เลยนะคะส่วนอีกแอปนึงเนี่ยก็จะใช้เป็นแอป Lightroom นะคะซึ่งการใช้แอป Lightroom เนี่ยปกตินะคะนุกก็จะซื้อเหมือนเป็นพรีเซตมาแล้วก็ใช้พรีเซตในการแต่งรูปคิดว่ามันสะดวกดีแล้วก็ใช้เหมือนฟิลเตอร์ทั่วๆไปนะคะเราก็สามารถไปซื้อได้อย่างของนุกอย่างเงี้ยนุกซื้อมาจากเพจแต่งกันนะนะคะอันนี้ก็จะเป็นเพจที่เขาขายพรีเซต Lightroom ที่แบบเยอะมากคือให้โทนมาประมาณแบบ60กว่าโทนในราคาที่สมเหตุสมผลนะไม่ได้แพงมากประมาณ490 บาทอะไรเงี้ยนะแล้วก็ได้มาค่อนข้างจะเยอะแยะเลยแล้วที่นุกชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขามีโทนฟิล์มมาด้วยโทนฟิล์มเป็นอะไรที่นุกรู้สึกว่ามันดีมากเพราะว่าปกติแล้วนุกเป็นคนชอบถ่ายรูปด้วยกล้องฟิล์มใช่ไหมเดี๋ยวไว้จะถอยรีวิวกล้องฟิล์มที่ชอบมาให้ดูแต่ว่าการที่เราถ่ายกล้องด้วยกล้องฟิล์มอย่างเงี้ยเราต้องรอเอารูปจากฟิล์มไปล้างใช่ปะซึ่งมันไม่ตอบโจทย์กับคนที่อยากจะแบบได้รูปไวๆแบบเรามากนุกก็เลยมาแก้ปัญหาด้วยโอเคเราถ่ายรูปจากกล้องอื่นจากกล้องโทรศัพท์มือถือจากกล้องอื่นๆแล้วก็เอามาใส่พรีเซตที่เป็นฟิล์มเดี๋ยวให้ดูรูปกันก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยนุกจะแต่งโทนเป็นประมาณนี้นะคะก็จะออกเป็นโทนส้มๆนะอย่างโทนที่นุกใช้ประจำฟลอริดา123นะคะแล้วก็มีเยอรมัน03แล้วก็มีบล็อกเกอร์3นะก็ส่วนใหญ่จะเป็นโทนแบบอมส้มนิดนึงหรือว่าจะเป็นโทนที่ค่อนข้างจะออกไปทางขาวเพราะว่านุกก็ชอบคุมโทนสีรูปให้มันค่อนข้างจะขาวแล้วก็ดูแบบฟุ้งฟิ้งอย่างนี้ใช่ไหมมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเวลาที่เราทำแล้วก็แต่งออกมานะคะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวนุกจะมาเริ่มแต่งรูปกันเลยนะเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ไว้ให้ตรงนี้ละกันนะคะอย่างรูปที่เปิดมาเนี่ยก็จะเป็นโทนที่แบบค่อนข้างจะดูเกาหลีเลยเนาะอันนี้เนี่ยนุกถ่ายที่คาเฟ่ในไทยนะคะแต่ว่าอยากให้มูดแอนโทนของมันเนี่ยออกไปทางแบบเกาหลีนิดนึงดูหนาวดูอะไรอย่างเงี้ยนะวิธีใช้งานง่ายๆเลยก็คือกดไป
ไปตรงที่ preset นะคะแล้วก็เนี่ยมันจะมีโทนออกมาให้เราเลือกอะเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวนุกจะพยายามกดให้ดูหลายๆโทนแล้วกันว่าเฮ้ยแบบไหนที่แบบแต่งออกมาแล้วสวยนะมาถึงอันแรกที่นุกชอบใช้กันก่อนเลยก็คือน้อง Blogger 03นะคะอันนี้ก็เป็นอันที่ใช้บ่อยเนาะมันก็จะทำให้ภาพของเรามีความแบบเหมือนอมฟ้าขึ้นแล้วก็ขาวมากยิ่งขึ้นอย่างที่หลายๆคนชอบถามว่าเฮ้ยแบบทำไมผิวสวยจังอะไรเงี้ยก็คือนี่นะคะใช้ preset ค่ะอันนี้เนี่ยเวลาที่เราเวลากดก่อนแล้วก็กดหลังเนี่ยภาพมันจะแตกต่างกันโดยแบบชัดเจนมากๆเลยนะหรือว่าจะเป็นโทนที่นุกชอบเป็นโทน Florida 01 02 03เนี่ยเวลาแต่งออกมาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะมีความแบบดึงส้มขึ้นมานิดนึงทำให้ภาพของเราเนี่ยดูอุ่นๆนะก็จะเหมาะสำหรับแบบไปเที่ยวช่วงฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวอะไรเงี้ยอยากให้ภาพมันฟีลอุ่นๆนะคะเดี๋ยวเราลองกดอันอื่นให้ดูด้วยว่า mood and tone ของภาพเนี่ยมันก็จะต่างๆกันไปเรื่อยๆเลยเนี่ยเห็นไหมอันนี้เราฟ้าน2 3 4อันนี้เวลาเราเซฟเราก็เซฟอุ้ยนี้สวยมากเลยอะเห็นไหมก็คือเนี่ยโทนมันมีให้เลือกแบบเยอะมากนุกจะใช้โทน Florida 02แล้วกันแล้วนุกก็กดติ๊กถูกใช่ไหมอันนี้เนี่ยเขาก็จะปรับตั้งค่ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะหน้าที่ของเราในการทำพวกนี้คือกดไปที่ไลท์แล้วก็ exposure เนี่ยแค่ปรับให้สว่างขึ้นหรือมืดลงแค่นั้นเลยแล้วก็สามารถดันไปตรงที่ให้มันสว่างได้อันนี้ก็คือแล้วแต่ทุกคนเลยว่าชอบมืดหรือว่าชอบสว่างนะคะแล้วก็ลองกดดู before กับ after ดูว่ามันเป็นยังไงนะต่อมานะคะเรามาดูใน preset ส่วนที่เป็นฟิล์มบ้างนะคะรูปฟิล์มเนี่ยนุกจะชอบใช้กับรูปที่ถ่ายด้วยมือถือนุกรู้สึกว่าถ้าเรารูปที่ถ่ายด้วยมือถือเนี่ยเอามาแต่งเป็นโทนฟิล์มเนี่ยมันจะดูเหมือนกล้องฟิล์มมากกว่านะคะเดี๋ยวจะลองกดใช้ให้ดูเพราะว่านุกค่อนข้างประทับใจโทนฟิล์มเลยแหละมันน่ารักมากนะเนี่ยอย่างเช่นอันอัลฟา200กดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนคือแบบมันคลิกเดียวมันก็ได้รูปจากแบบนี้เป็นแบบนี้เลยคือ amazing จิงกระเบลสุดๆนะคะแต่ว่าโทนฟิล์มเนี่ยเขาก็จะมีแบบสีที่เป็นสีขาวดำมาด้วยนะอันนี้ก็จะแล้วแต่ mood and tone ของรูปเลยว่าเราอยากให้รูปเป็นแบบโทนสีบางทีก็เป็นสีเขียวอมชมพูสีแบบโลโมสีขาวดำอะไรเงี้ยก็คือได้หมดเนาะสวยทุกสีเลยอันเนี้ยชอบมากวันนี้สวยไอโกดักโคมเนี่ยมันดูแบบฟิล์มแบบไม่ได้ตั้งใจซึ่งเวลาที่เราถ่ายรูปฟิล์มมันก็จะเป็นสีแบบนี้จริงๆนะนุกก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นอันที่นุกซื้อมาแล้วนุกใช้แบบคุ้มค่ามากเดี๋ยวเราจะลองอันนี้ให้ดูก่อนคือปกติอย่างรูปนี้เนี่ยนุกใช้เป็นตัว Agfa Color 200ใช่ไหมอันนี้เนี่ยมันก็มีฟิล์มจริงๆที่ขายอยู่ด้วยนะคือเหมือนเขาทำออกมาจากสีฟิล์มจริงๆเลยมันก็เลยค่อนข้างจะคล้ายกันมากเนาะเดี๋ยวเราลองให้ดูนะสมมติว่านุกชอบรูปนี้เป็นโกดักโคมอันนี้64นะก็จะเป็นแบบนี้คือเวลากด before แล้วก็กด after มันเป็นแบบมันคลิกเดียวมันก็เสร็จเลยเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่เป็นมากๆนะคะก็กดเซฟได้เลยส่วนมาถึงอีกแอปหนึ่งนะคะก็เป็นแอปโฟโต้แอปเนี้ยทุกคนก็จะต้องมีติด iPhone ไว้อยู่แล้วแหละเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองแต่งรูปด้วยโฟโต้ให้ดูว่าปกติแล้วเนี่ยแอปโฟโต้นะคะนุกใช้แต่งอะไรบ้างเนาะเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็จะเปิดรูปที่ไม่ได้รับการแต่งเติมอะไรมาเลยทั้งนั้นนะแต่ว่าสมมติว่ารูปนี้มันมืดไปเราคิดว่าเวลาที่มันมืดไปเนี่ยเวลาเอาไปแต่งสีต่อในไลท์รูปเนี่ยสีมันจะไม่ค่อยสวยใช่ไหมวิธีการง่ายๆเลยก็คือกดคำว่า edit นะคะเวลาเราปรับเนี่ยนุกจะเลื่อนไปที่ shadow นะคะ shadow เนี่ยเราควรจะเพิ่มให้เยอะๆตรงไหนที่มืดๆของรูปมันจะสว่างขึ้นมาเลยนะอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะเพิ่มนะคะก็คือ brightness นะ brightness เนี่ยเราลากขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันก็ทำให้รูปของเราดูขาวมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเลยสำหรับแอปอื่นนะคะที่เราเอาไว้ใช้คุมโทนของรูปใช่ไหมอยากรู้ว่าการลงรูปไปแล้วเนี่ยรูปมัน9รูปของ Instagram เราเนี่ยมันจะดูคุมโทนไปในทางเดียวกันไหมนะอย่างนุกเนี่ยจะใช้แอปชื่อว่าแอป Preview นะคะ Preview เนี่ยเวลาเรากดเข้ามาเนี่ยมันก็จะซิงก์กับ Instagram นะคะแล้วก็มันสามารถแบบเรียงรูปได้จัดเรียงรูปได้อันนี้ก็คือสามารถทำได้ในแอป Preview เลยถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบใจรูปไหนเราก็แค่กดแล้วก็ลบทิ้งไปแค่นั้นเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาใช้ใน Instagram ให้มันแบบต้องเปิด IG แอคหลุมมาทำแบบให้มันคุมโทนกันก็คือไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วนะคะใช้แอปเนี้ยก็โอเคแล้วนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะดูวิธีการแต่งรูปนะคะอันนี้นุกก็คือบอกไปแล้วนะส่วนตัวนุกเนี่ยไม่ได้เก่งเรื่องการแต่งรูปอะไรเลยถ้าพูดกันตามตรงแล้วก็คือแค่แบบปรับให้มันเอาลง IG ได้เนี่ยเป็นใช้ได้แล้วนะคะแค่นั้นเลยนะไม่ได้มีแบบเทคนิคในการปรับขึ้นลงอะไรเงี้ยมากมายนะคะก็ทำได้แค่นี้แหละเนาะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้เลยโอเควันนี้เราไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย